มันไปตลาดย่างไกลก็จะบอกอยู่หรอกแต่ว่าบ่พอจ้าเจ้าอันนี้เป็นแต้มไหมซื้อขาหมูเป็นแต้มไหมโอ้ขอบคุณเลยนะวันนี้ก็มีบ่มีหมูเอาแต้มไหมแล้ววะเขาเรียกว่ามีบ่มูไม่มูนะไปเรียกแล้ววะอยู่ตลาดสดประหยัดมือหนาก็ไปเยอะก็เลยไปขายปลากระทำอยู่ไปใส่มา2-3 มื้อวันเราไปทำมากินครับเลยว่าน้ำมันตื่นปักเต้นในวันบนระเบิดนะขายผักไข่นี่มีประโยชน์ด้วยพี่น้องไข่ต้มไข่ยังมีประโยชน์
นนี้จะเป็นขาหลังเราไปส่งแรงไปครับส้มยังอีกครับพี่น้องอยู่บ้านยังมาเลยไปส่งลูกไปโรงเรียนพี่น้องทำโตไปส่งน้ำแรงกับไปทับลูกสาวนะคนมือในไปซาเนี่ยก็ทำไมมาช้าจังลูกสาวคนมาโกรธให้นะพี่น้องโอ้ยพอกำลังเดียวหลังเลยว่ะอันนั้นมือกับเบียกโดนนั้นมือกับเบียกเร็วบ่คือกันเนาะแต่ว่าพอน้ำอยู่หัวก็ว่าอยู่เขาเลยนะโอ้ยลูกสาวลูกน้องมาจิบกันดีกว่าพักกินก็ปนอยู่เสียบเลยปนปลาดุกนัวยังไม่ตกพริกเลยบ่าย
กับเจ้านี่แหละพี่น้องว่าตัวจริงไม่กี่ไรแบบนี้รูปก็รอดแต่พี่น้องว่าในโทรศัพท์ก็รอดแต่พี่น้องว่าโอ้ขอตัวขอไปพี่น้องเจ้าสิว่าจังไหนเนาะผลของมันเลยพี่น้องนะผลบอกว่าก็ไม่ได้หัวแบบตอนทำปุ๊บมือตอนนี้เลยพี่น้องอยู่
เสียงนกเป็นลูกปลาเขาเอาไปกินข้าวหนักใช้ตู้เย็นไปกับตู้ได้อยู่มือหนึ่ง2 มื้อเลย